มันก็อยู่ในชุมชนนี้เหมือนกันมันอะไปทำงานร้านอาหารที่เมืองนอกนี่ก็เพิ่งกลับมามันบอกว่าร้านอาหารที่โน่นอะอยากได้เด็กไปช่วยงานในครัวเงินน่ะดีมากเลยนะครูพี่แมวยังบอกอีกว่านอกจากจะได้เงินยังได้ภาษาด้วยค่ะครูใช่ครูนี่ก็เกณฑ์กันไปเป็น10เลยนะครูหนูจะได้ไปเมืองนอกแล้วค่ะครูเขาชวนแต่เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะแม่ค่ะครูอ่ะแล้วครูรู้ได้ยังไงคะแม่คะแยมฟังครูให้ดีนะลูกงานในร้านอาหารที่ว่าไม่มีจริงหรอกที่ต่างประเทศเขามีกฎหมายเข้มงวดมากกับการใช้แรงงานเด็กค่ะแม่ไม่มีร้านอาหารร้านไหนยอมเสี่ยงติดคุกเพื่อจ้างเด็กไปทำงานหรอกอ้าวแล้วทำไมนางแมวถึงบอกว่าร้านอาหารที่โน่นอยากได้เด็กสาวๆนะคะครูแม่คะอย่าให้แยมไปเด็ดขาดนะคะพวกนี้มันคือขบวนการค้าประเวณีค่ะค้าประเวณีเหรอคะครูขบวนการค้าประเวณีใช่ลูกใครใครเขาก็รักเพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับลูกฉันเด็ดขาดเดี๋ยวก่อนสิฟังฉันก่อนโอ๊ยไม่ฟังฉันไม่เชื่อแกฉันเนี่ยเชื่อครูมาลีครูมาลี